ไม่คุณเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็จะต้องรู้จักแอปปฏิทินหรือว่าเจ้าตัว Apple Calendar ที่อยู่ในอุปกรณ์ Apple ของเราเนี่ยกันอยู่แล้วนะคะแต่บางคนนะคะก็ใช้ดูแค่ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะเดือนนี้มีกี่วันแต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบของเขานะคะสามารถช่วยให้เราเนี่ยจัดการงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เราคิดนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้นะคะเราก็เข้าใจการทำงานของเขาเนี่ยเราก็สามารถเอามาพัฒนาใช้ได้ในหลายๆด้านเดี๋ยวไปคุณนะคะก็จะมาแชร์เทคนิคส่วนตัวของไปคุณด้วยในคลิปนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะข้อดีของเจ้าตัวแอปปฏิทินนะคะที่เป็นคุณอยากจะแนะนำให้ใช้กันเนี่ยก็หนึ่งเลยก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อแอปเพิ่มนะคะสำหรับคนที่แบบงบน้อยๆอยากจะลองจัดการอะไรบางอย่างนะคะเป็นคุณรู้สึกว่าเจ้าตัวแอปปฏิทินเนี่ยก็พอที่จะใช้ได้นะในเบื้องต้นแล้วก็ข้อ2นะคะก็คือข้อมูลของเขาเนี่ยเขาจะซิงก์กับทุกอุปกรณ์นะคะที่ใช้ Apple ID เดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดซิงก์ iCloud ไว้อะมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายมากขึ้นนะคะบางคนเนี่ยอาจจะชอบบันทึกจัดการใน Mac นะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยออกไปข้างนอกก็สามารถที่จะลิงก์ใส่ใน iPhone ไว้ได้ตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยจัดการได้ง่ายขึ้นเพราะเราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้จากทุกที่นั่นเองค่ะเดี๋ยวไปคุณนะคะก็จะพามาดูในแอปนะคะตั้งแต่เบื้องต้นเลยว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรตั้งค่าอะไรตรงไหนได้บ้างนะคะทั้งคนที่แบบไม่มีพื้นฐานไม่เข้าใจเลยเนี่ยก็สามารถเข้าใจได้ค่ะอย่างแรกนะคะเราเข้ามาตรงหน้าจอไปคุณนะคะจะขอใช้อุปกรณ์สาธิตเนี่ยเป็น iPad นะเพราะเป็นสิ่งที่ไปคุณถนัดมากลองมาจาก iPhone เลยโอเคเดี๋ยวเรานะคะจะดูตรงบริเวณมุมบนซ้ายเราจะเห็นนะคะว่าเป็นรูปเหมือนแบบปฏิทินนะให้เรากดเข้าไปค่ะแล้วตรงนี้นะคะก็จะแสดงให้เราเห็นถึงปฏิทินต่างๆนะคะที่เราสามารถสร้างได้นะคะหรือว่าจะเป็นปฏิทินเนี่ยที่เราไปโหลดมารับสมัครไว้ก็ได้เช่นกันค่ะการทำงานของตรงนี้นะคะก็คือแต่ละหัวข้อเนี่ยไปคุณแนะนำให้เราเนี่ยเลือกเป็นแต่ละท็อปิกค่ะอย่างเช่นการนัดนะคะหรือว่างานที่เราจะต้องทำหรือว่าเป็นแบบพักผ่อนการลงคลิปแต่ละแพลตฟอร์มสำหรับบางคนแบบเป็นครีเอเตอร์อะไรอย่างนี้นะไปคุณรู้สึกว่าตรงนี้ก็สะดวกไปคุณนะคะก็จะแยกเป็นแต่ละสีเลยยกตัวอย่างเช่นนะคะสีเขียวอันนี้เนี่ยไปคุณตั้งเป็นการนัดอย่างเช่นพวกแบบนัดหมอหรือว่านัดอะไรที่มันสำคัญส่งเอกสารต่างๆนะคะก็ตั้งไว้เป็นการนัดแล้วก็ตั้งไว้เป็นสีเขียวแบบนี้หรือว่าอย่างอื่นนะคะอย่างเช่นแบบพักผ่อนก็เป็นสีน้ำตาลนะคะหรือแบบจะลง TikTok อะไรอย่างนี้ก็เป็นสีดำหรืออย่างอื่นๆนะคะอย่างเช่นบ้านเนี่ยไปคุณก็ตั้งไว้เป็นสีชมพูพอเรามามองนะคะบนตัวหน้าปฏิทินเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าโอเคสีนี้นะคะก็จะเป็นในแต่ละหัวข้อไปมันก็จะไม่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจัดการงานเนี่ยไปคุณแนะนำว่าให้ตั้งแต่ละท็อปปิกเนี่ยเป็นแต่ละสีส่วนวิธีการตั้งนะคะก็คือเราเลื่อนลงมาค่ะแล้วเราก็จะเห็นหัวข้อคำว่าเพิ่มปฏิทินเราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะตรงนี้นะคะก็จะมีการเพิ่มปฏิทินวันหยุดนะคะแล้วก็เพิ่มการรับสมัครปฏิทินแล้วก็ลงมานะคะก็จะเป็นตัวเพิ่มปฏิทินทั่วๆไปนั่นเองไอตัวข้างบนนี้นะคะก็คือสมมุติเราเพิ่มปฏิทินวันหยุดนะก็คือเขาเนี่ยก็จะมีปฏิทินที่มันเหมือนแบบเป็นพรีเซตของแต่ละประเทศไว้อยู่แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะหรือว่าการเพิ่มรับสมัครปฏิทินนะคะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปคุณมาเล่าอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราเนี่ยเพิ่มปฏิทินทั่วไปนะคะก็คืออันที่3ค่ะสามารถกดเข้าไปได้เลยตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยสามารถตั้งชื่อปฏิทินเองได้แล้วก็ถัดลงมานะคะก็คือบัญชีค่ะบัญชีตรงนี้เราก็จะเห็นเลยว่าเขาซิงค์ไว้เป็น iCloud นะเบื้องต้นเลยเนี่ยทำให้ตรงนี้นะคะถ้าสมมุติไปคุณเนี่ยพิมพ์ปฏิทินเข้าไปใน iPad นะมันก็จะไปขึ้นใน iPhone หรือว่าขึ้นใน MacBook ของเราด้วยนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะก็คือการแชร์ค่ะแชร์เราสามารถแชร์ให้กับคนอื่นได้อย่างเช่นเราจะสร้างปฏิทินเอาไว้นัดทำงานกลุ่มนะคะหรือว่าสร้างปฏิทินเอาไว้แบบเวลาอยู่กับแฟนอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็ถัดมานะคะตรงนี้ก็คือสีค่ะสีตรงนี้เป็นคนรู้สึกว่าค่อนข้างสำคัญนะคะสำหรับคนที่แบบว่าจัดระเบียบสิ่งต่างๆด้วยสีอย่างนี้การที่เราแยกสีไว้เป็นแคตตากรีอะค่ะมันจะทำให้เราจำได้แล้วคุณนะจะจำได้ว่าแบบสมมุติมันขึ้นป๊อปอัพมาตรงหน้าวิดเจ็ตเนาะว่าเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยเราก็จะแบบโอเคเรามีนัดตรงนี้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยจัดการงานต่างๆได้ง่ายขึ้นและนอกจากนั้นนะคะเราสามารถกำหนดสีเองได้ด้วยนะอย่างตรงนี้เนี่ยเขาก็แบบกำหนดสีได้อย่างอิสระเลยจะเป็นสีอะไรก็ได้แบบที่เราชอบนะคะก็สำหรับคนที่แบบชอบจัดตารางอะไรอย่างเงี้ยเป็นคุณว่าเหมาะสมมุติเราสร้างปฏิทินขึ้นมาเทสก็ได้แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะติ๊กถูกเนี่ยมันก็จะเป็นการแจ้งเตือนค่ะการแจ้งเตือนนะคะหรือว่าการเตือนกิจกรรมก็คือปฏิทินนี้เราอนุญาตให้แบบเตือนได้ว่าใกล้จะถึงแล้วนะหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปฏิทินที่แบบว่าไม่ต้องเตือนอย่างเช่นแบบเราตั้งปฏิทินวันหยุดของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเตือนก็ได้นะคะอะไรประมาณนั้น
แล้วก็ย้อนกลับมาตรงการรับสมัครปฏิทินนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถไปรับสมัครปฏิทินได้ไม่ว่าจะเป็นอันที่แบบมีคนแจกไว้นะคะหรือว่าจะเป็นแบบที่บริษัทแจกไว้ก็ได้อย่างเช่นของ iMod เนี่ยเขาก็มีการใช้ปฏิทินแบบรับสมัครข้อมูลนะคะเพื่อที่จะแชร์ว่าวันนี้ใครล่ะจะได้แบบจัดการงานได้ง่ายๆนะคะหรือว่าวันหยุดมีวันไหนบ้างอะไรแบบนี้นะคะส่วนวิธีการนะคะที่เราจะแชร์ให้ปฏิทินของเราเนี่ยเป็นปฏิทินที่เปิดให้คนอื่นเนี่ยมาใช้ร่วมกันได้โดยที่เขาไม่สามารถแก้ไขได้นะถ้าเราแชร์เนี่ยเราแยกเป็น2 อย่างก็คือถ้าเราแชร์เนี่ยคือเขาเนี่ยแก้ไขได้กับรับสมัครข้อมูลเนี่ยคือเขาจะรับรู้ข้อมูลได้อย่างเดียวนั่นเองโอเควิธีการนะคะก็คือกดตรงตัว I ข้างหลังปฏิทินที่เราจะแชร์สมมุติเป็นคนเป็นHome and Stuff ปึ๊บแล้วเรานะคะก็จะเห็นหัวข้อปฏิทินส่วนรวมค่ะตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากทำนะก็เปิดได้เลยแต่เป็นคนยังไม่ทำนะโอเคก็เบื้องต้นคร่าวๆสำหรับในการสร้างปฏิทินนะคะตรงนี้เนี่ยใบคุณรู้สึกว่าจะเป็นจุดสำคัญเลยที่เราจะเอามาใช้นั่นเองโอเคค่ะหลังจากที่เราตั้งค่าปฏิทินเสร็จแล้วนะคะเรามาดูกันฝั่งขวาฝั่งใหญ่ๆตรงนี้กันตรงนี้นะคะก็คือหน้าปฏิทินค่ะที่เราเนี่ยจะสามารถจัดการกิจกรรมต่างๆได้โดยตรงหน้านี้นะคะ default เนี่ยเขาน่าจะขึ้นให้เป็นตัวรูปแบบการมองปฏิทินแบบรายเดือนแต่จริงๆแล้วนะคะเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นวันสัปดาห์เดือนแล้วก็ปีค่ะซึ่งสำหรับรายวันนะคะเขาก็จะขึ้นมาล็อกแค่24 ชั่วโมงของวันนั้นนะคะอย่างวันนี้วันพุธที่15เขานะคะก็จะขึ้นมาว่า24 ชั่วโมงเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างเอาไว้จัดการสมมุติว่าวันนั้นแบบโอ้โหกิจกรรมแน่นมากๆเลยนะคะก็มาดูตรงนี้ได้ถัดมาก็คือแบบสัปดาห์ค่ะเป็นคนรู้สึกว่าแบบสัปดาห์ก็ค่อนข้างใช้งานได้ง่ายนะแบบสัปดาห์เขาก็จะขึ้นมา24 ชั่วโมงของสัปดาห์นั้นเช่นกันค่ะก็คือเส้นตรงนี้เนี่ยก็คือชั่วโมงแล้วก็แนวตั้งนะคะเขาก็จะเป็น7 วันนั่นเองว่าแต่ละวันเนี่ยทำอะไรบ้างถัดมานะคะก็คือเดือนแล้วก็แบบปีเนี่ยก็คือเอาไว้ดูภาพรวมนั่นแหละค่ะว่าเราเนี่ยอยากจะไปดูวันไหนอะไรยังไงอย่างนี้ก็สะดวกกว่าค่ะส่วนวิธีการนะคะที่เราจะใช้สร้างกิจกรรมเนี่ยก็เพียงแค่เรากดบวกนะคะกดไปตรงบวกเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะสามารถสร้างกิจกรรมต่างๆได้ซึ่งตรงนี้มันจะขึ้นด้วยว่ากิจกรรมแล้วก็เตือนความจำตรงนี้นะคะก็คือตัวที่มันจะลิงก์ไปในแอป Reminder หรือว่าแอปเตือนความจำทีหลังแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันเริ่มจากการสร้างกิจกรรมนะคะอย่างแรกเลยก็คือการสร้างชื่อค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นเทคนิคที่ไปคุณจะแนะนำก็คือสมมติเนี่ยเราเนี่ยจะสร้างปฏิทินในหัวข้อหนึ่งอย่างเช่นเป็น appointment นะคะเป็นการนัดแต่ว่าถ้าเป็นการนัดแบบไหนสมมติเป็นนัดทำฟันอย่างเงี้ยไปคุณแนะนำให้กดอีโมจิไว้เป็นรูปฟันแล้วเราก็จะจำได้เพราะว่าในอันนี้ก็คือเขาจะแยกสีเฉพาะเป็นแบบแต่ละปฏิทินแต่ในแต่ละแบบกิจกรรมที่แยกย่อยลงไปในปฏิทินนั้นๆน่ะเราก็ควรที่จะทำให้มันมีสัญลักษณ์ที่เราจำได้ด้วยอย่างเช่นสมมติอันนี้เป็นนัดหมอฟันเลยก็ได้ปึ๊บโอเคสมมติตั้งเป็นปฏิทินนัดทำฟันไว้ก่อนนะแล้วถัดมานะคะก็จะเป็นวันที่ค่ะตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราเนี่ยจะเริ่มวันที่เท่าไหร่สิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะคะโดยเทคนิคที่ไปคุณใช้สมมุติว่ามันเป็นแบบวันคร่าวๆว่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่นี่วันนี้ไปคุณเนี่ยก็จะใส่ไว้เป็นทั้งวันไว้ก่อนแล้วพอใกล้ๆวันเราก็ค่อยมาจัดการที่จะเลือกให้ว่ามันเป็นชั่วโมงไหนถึงชั่วโมงไหนเพื่อที่จะไม่ให้แบบปฏิทินมันดูแน่นเกินไปนะคะไม่อย่างนั้นเราก็จะแบบทำไมวันนี้กิจกรรมเยอะจังเราต้องเริ่มตรงไหนต้องหยุดตรงไหนอะไรอย่างนี้ตรงนี้เราก็ตั้งค่าตามที่เราต้องการนะคะว่าแบบวันไหนถึงวันไหนตามข้อมูลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาถัดมาก็คือทำประจำค่ะทำประจำนะคะหรือว่าการทำเป็นแบบเป็นรูทีนอย่างเช่นแบบมีสอนพิเศษนะคะวันเสาร์ทุกวันเสาร์ไปจนถึงเดือนสิงหาบางคนก็สามารถแบบตั้งได้ว่าแบบทุกสัปดาห์หรือแล้วก็ไปสิ้นสุดในวันไหนหลังจากวันที่เท่าไหร่หรือว่าสิ้นสุดในวันที่เท่าไหร่ตรงนี้เราก็สามารถทำได้สมมติสิ้นสุดในวันที่20 สิงหาอย่างนี้เขานะคะก็จะขึ้นทุกวันไปจนถึงวันที่20 สิงหาทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปคอยแบบตั้งทีละอันนะถ้าเป็นงานรูทีนตรงนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกถัดมานะคะก็คือสถานที่หรือว่าโทรนะคะหรือแบบจะโทรหาใครหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวไปคุณมีความรู้สึกว่ามันจะมีบางอันเท่านั้นแหละที่มันจะขึ้นตรงนี้นะคะเนื่องด้วยแบบเขาใช้ Apple Map นะถ้ามันเป็นสถานที่ที่แบบไม่ได้แมสมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบคาเฟ่เล็กๆอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะหรือว่าเราใส่เบอร์อะไรของเพื่อนที่เราจะไปด้วยหรืออะไรตรงนี้ก็สะดวกเหมือนกันถัดมาก็คือผู้รับเชิญนะคะอันนี้ก็เอาไว้ส่งให้กับเพื่อนหรือว่าคนที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยกันกับเรานะเพื่อที่จะแบบนัดหมายหรืออะไรอย่างนี้ก็สะดวกเหมือนกัน
ถัดมาก็คือปฏิทินนะคะว่าเราจะตั้งเป็นท็อปิกอะไรอันนี้ก็แบบเป็นการนัดเนาะแล้วก็แสดงเป็นนะคะตรงนี้ก็คือแบบเป็นตัวที่เพิ่มมาใหม่ใน iPadOS 27 นะคะที่ไปคุณไปเช็คมาเทียบกับตัว iPadOS 26 ก็คือเราเนี่ยว่างหรือไม่ว่างอย่างเงี้ยเราก็มาร์กไว้ได้เอาไว้ให้ตัวเองดูเนี่ยแหละการเตือนนะคะตรงนี้ก็คือเราสามารถตั้งเนี่ยให้ปฏิทินเนี่ยเตือนเราได้ซึ่งใน iPadOS 27 นะคะสิ่งที่เพิ่มมาก็คือเขาสามารถเตือนได้หลายครั้งกว่าเดิมนะใน iPadOS 26 ที่ไปคุณเคยใช้เขาเตือนได้2 ครั้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ก็แบบเอาไว้เตือนทีๆได้เลยถ้ามันเป็นแบบอีเวนท์ที่มันสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ถัดมานะคะก็คือเวลาเดินทางตรงนี้เป็นฟีเจอร์ที่ไปคุณแนะนำมากๆยกตัวอย่างเช่นนะคะเราเนี่ยมีนัดแต่มันค่อนข้างที่จะไกลจากกันเราก็ลงเวลานัดไว้เป็นเวลาเริ่มนัดเลยอย่างเช่นไปคุณหมอนัดตอน 10 โมงครึ่งไปคุณก็ลงไว้เป็น 10 โมงครึ่งระยะทางระหว่างที่เราจะเดินทางไปเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างมากนะอย่างเช่นแบบประมาณครึ่งชั่วโมงเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถ้าเรานะคะกดไว้ว่าเป็น30 นาทีสมมุตินะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราออกมาดูกันก่อนสมมุตินะคะว่าเราเนี่ยตั้งค่าการเดินทางไว้ที่ 30 นาทีนะแล้วเราลองมาดูว่าเขาเนี่ยก็จะขึ้นว่าเวลานัดหมายเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนะคะว่ามันขึ้นไว้ที่ตอนบ่ายแต่ว่าเดินทาง 30 นาทีเขานะคะก็จะขึ้นช่องในตัวปฏิทินนะคะให้มันขึ้นมาล่วงหน้าอีก 30 นาทีทีนี้พอเรามองเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคเราจะต้องออกเดินทางก่อนนะบางทีเราวางปฏิทินไว้ค่อนข้างใกล้กันนะคะสมมติอีเวนต์นึงมันจบเที่ยงแล้วอีกอีเวนต์นึงมันเที่ยงครึ่งแต่ปรากฏว่าเวลาการเดินทางมัน45 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้เห็นว่าตารางจริงๆมันซ้อนทับกันตรงนี้มันจะทำให้แบบการวางแผนของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นฟีเจอร์นี้เป็นคุณค่อนข้างที่จะแนะนำเลยก็คือให้ลงเวลาการเดินทางไว้ก่อนนะคะถัดมาจากตัวเลือกนะคะก็ลงมาเป็นในเรื่องของรายละเอียดค่ะเรานะสามารถที่จะใส่โน้ตได้นะคะว่าแบบกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคร่าวๆอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเพิ่มไฟล์แนบนะคะหรือว่าพวกแบบ URL อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะตรงนี้นะคะสมมุติแบบเราเข้ามาดูแบบกิจกรรมต่างๆแค่ในแบบปฏิทินอย่างเงี้ยมันก็จะครบถ้วนยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะคะเช้านี้ที่ไปคุณมีถ่ายไปคุณก็ใส่ไว้เลยว่าแบบสคริปต์คืออันนี้นะคือเอกสารอันนี้ที่คุณจะต้องใช้มันก็ง่ายมากขึ้นนะคะที่แบบเราจะใช้จัดการงานต่างๆนั่นเองตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะคะเมื่อเราจัดการงานต่างๆเสร็จแล้วนะคะตั้งค่ากิจกรรมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยพอภาพรวมนะคะเราก็จะเห็นว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือตัวApple Calendar นะคะหรือว่าแอปปฏิทินของ Apple น่ะเขาค่อนข้างมีหน้าการใช้งานที่มันแบบ user friendly ค่ะคือใช้งานได้ง่ายสมมุติไปคุณอยากจะย้ายอีเวนต์ก็แค่แบบกดแล้วก็ย้ายไปอีกวันต่อไปได้เลยอะไรแบบนี้นะคะสมมุติย้ายไปวันที่22แค่นี้เขาก็จะย้ายได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราย้ายในหน้าเดือนเขาก็จะย้ายแค่วันนะคะแต่ถ้าเราอยากย้ายไทม์ไลน์อย่างเช่นเราอยากย้ายเวลากิจกรรมอันนี้มันก็จะต้องเข้าไปในหน้าของแบบสัปดาห์เพื่อที่จะย้ายจากวันอังคารไปวันพฤหัสหรืออะไรแบบนี้นะคะตรงนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันค่ะแล้วหน้าในการใช้งานของปฏิทินนะคะนอกจากแบบหน้าการใช้งานแบบเต็มหน้าจอแล้วนะคะสำหรับใครที่ใช้ iPad อยากจะแบบดูปฏิทินไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ยเราก็สามารถย่อได้นะเขาค่อนข้างมีหน้าอินเทอร์เฟซที่ยืดหยุ่นนะคะสมมติว่าเราย่อมาแบบนี้แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกดูปฏิทินแบบ1 วันได้นะคะแบบหลายวันได้นะคะแต่ถ้าเราย่อมันจะดูได้แค่2 วันแล้วก็ถัดมานะคะก็คือจะเลือกดูได้เป็นแบบรายการค่ะซึ่งหน้าแบบรายการนะคะมันก็จะคล้ายกับตัวนี้ในปฏิทินค่ะเอาไว้ดูคร่าวๆนะคะแล้วแต่ว่าใครถนัดค่ะการใช้งานปฏิทินมันไม่ได้แบบมีสูตรสำเร็จตายตัวอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราแบบจะอัดแอปยังไงนะคะแล้วตรงนี้นะคะที่มันมีติ๊กถูกไว้คือเราสามารถเลือกดูได้ว่าเราจะดูแค่ปฏิทินอันไหนกับอันไหนบ้างนะคะเราเนี่ยสามารถปิดปฏิทินที่เราเนี่ยไม่อยากดูได้เพื่อที่จะเห็นว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะหรือว่าเราเนี่ยจะเลือกดูแค่อันใดอันนึงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะโดยการปิดปฏิทินตรงนี้มันไม่ได้เป็นการลบปฏิทินเนาะมีหลายๆคนที่แบบที่เป็นคนรู้จักก็คืองงๆอยู่แล้วก็อีกแอปนึงนะคะที่เป็นคนมีความรู้สึกว่ามันเวิร์กมากสำหรับการใช้ร่วมกับปฏิทินนะคะที่ระบบเขาก็คิดมาให้นั่นแหละก็คือในเรื่องของการเตือนความจำค่ะเรานะคะสามารถสร้างอีเวนต์เตือนความจำได้จากในนี้เลยก็คือเรานะคะสามารถที่จะกดบวกนะคะแล้วก็กดเลือกเป็นเตือนความจำได้ค่ะตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่ชื่อใส่อะไรให้เรียบร้อยมันก็จะคล้ายๆกันกับการสร้างปฏิทินเลยนะแต่ว่าเรานะคะสามารถเลือกลิสต์ค่ะว่าเราจะใส่ในลิสต์ไหนก็ได้อย่างเช่นเป็นแบบการซื้อของนะคะไปซื้อของวันนี้ต้องซื้ออะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบเลือกได้นะคะแล้วพอเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเขาก็จะลิงก์ไปในแอปเตือนความจำด้วยนั่นเองค่ะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็จะค่อนข้างยิบย่อยนิดนึงก็สามารถไปดูกันเองได้นะคะ
สมมุติไปคุณตั้งชื่อให้เป็นซื้ออะโวคาโดละกันเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะที่เราสามารถติ๊กถูกได้จากในตัวปฏิทินเลยนะแต่วิธีการใช้ reminder กับปฏิทินของใบคูณมันจะค่อนข้างที่จะแล้วแต่คนที่จะใช้นะคะแต่ใบคูณจะแนะนำว่าให้ตั้งหัวข้อที่จะต้องติ๊กถูกที่เราต้องเห็นในปฏิทินเป็นแบบท็อปิกใหญ่ๆอย่างเช่นซื้อของให้เสร็จหรือว่าให้ส่งงานอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ติ๊กถูกอย่างเงี้ยจะค่อนข้างใช้ได้ง่ายกว่าแต่ถ้าสมมุติเราจะไปซื้อของอย่างเงี้ยค่ะสมมุติอันนี้ใบคูณตั้งไว้นะเป็นไปซื้อของที่ Tops นะคะก็จะไม่ขึ้น reminder ให้ต้องมาติ๊กถูกให้มันต้องมาจัดการในนี้ค่ะแต่ใบคูณนะคะก็จะส่งลิงก์จากใน reminder มาในนี้เลยก็คือวิธีการก็แค่แบบแชร์แล้วก็คัดลอกลิงก์ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยตรงที่มีให้เพิ่ม URL ค่ะพอเราแบบเปิดดูในปฏิทินเนี่ยมันก็จะเข้าไปจัดการงานได้ง่ายกว่าแล้วก็ไม่รกปฏิทินมากด้วยค่ะอีกอย่างที่คุณแนะนำนะคะก็คือแบบถ้ามันมีอีเวนต์หลายๆอีเวนต์เนี่ยสมมุติแบบว่าวันนี้จะเคลียร์งานนะคะอย่างเช่นแบบมันมีหลายๆอย่างแล้วก็รู้ไม่เป็นบล็อกเดียวกันเลยค่ะการที่เรามีแบบปฏิทินที่มันแน่นเกินไปแล้วเราไม่ได้แบบเป็นคน productive มากแบบไม่ได้เป็นคนแบบขยันเป็นคน strict มากนะคะก็ไม่แนะนำไม่ทำแบบนั้นเพราะมันจะทำให้เรากดดันตัวเองค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือไปคุณเนี่ยลิงก์มาในตัวโทรศัพท์ด้วยนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะทุกอย่างไม่ได้ใช้ได้แค่ใน iPad นะใช้ได้ในทุกอุปกรณ์ของ Apple เลยค่ะที่มีแอปปฏิทินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปคุณจะพามาดูอีกทริคนึงนะคะที่ไปคุณใช้ก็คือการสร้างช็อตคัทใน iPhone นั่นเองค่ะอีกหนึ่งทริคที่ไปคุณแนะนำนะคะก็คือการสร้างช็อตคัทแล้วก็เพิ่มทางลัดไว้ใน iPhone ค่ะสมมุติแบบเวลาเรานึกอะไรขึ้นได้นะคะหรือว่าแบบคนนี้นัดเรานะคะเราก็สามารถกดได้เลยสำหรับไปคุณนะตั้งไว้ตรงที่ปุ่ม Action ค่ะใครที่ไม่มีนะคะไปคุณก็แนะนำให้เป็นแบบการที่เราแบบเคาะที่หลังโทรศัพท์3ครั้งหรือว่าเป็นแบบไหนก็ได้นะคะที่หลายๆคนถนัดใบคุณก็เขียนให้ช็อตคัทนะคะขึ้นกล่องมาว่าให้ใส่ชื่อกิจกรรมแล้วก็วันที่นะคะสมมติเขียนว่าวันนี้เย็นนี้มีไปกินข้าวกับพี่กิฟต์PM 2 ทุ่มนะคะ2 ชั่วโมงแล้วใบคุณก็จะให้เขาเลือกนะคะว่าเราจะใส่ในปฏิทินอันไหนสมมุติเป็น relax ก็ได้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะขึ้น new event มาแบบนี้นะคะก็จะเป็นระบบที่แบบว่าทำไว้ได้ใน iPhone นะคะก็คือการสร้างช็อตคัทนั่นเองไปคุณก็รู้สึกว่าตรงนี้สะดวกมากนะคะถ้าเกิดว่าใครทำเป็นก็ลองไปทำกันดูได้นะคะมันก็จะเป็นตัวเลือกให้เราเนี่ยสามารถจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเทคนิคที่ไปคุณเนี่ยก็แนะนำไว้นะคะเผื่อเพื่อนๆหรือว่าใครๆเนี่ยอยากจะเอาไปลองใช้ทั้งในเรื่องของการจัดการตัว Apple Calendar นะคะหรือว่าการใช้ช็อตคัทเนี่ยมาช่วยนั่นเองนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะหรือว่าใครมีเทคนิคดีๆเนี่ยก็สามารถมาแนะนำกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเนื้อหาประมาณนี้ค่ะก่อนจากกันไปนะคะไปคุณก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน iMode ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ